เฮานี่ค่ะมาถึงแล้วบรรดาเข้าของจากจีนที่เราสั่งไปโอ้โหเฮ้ยมันใหญ่กว่าที่คิดแล้วเนี่ยในรูปมันดูเล็กๆเนาะดูดินี่คือชิ้นแรกนะคะบะหมี่เขาบอกว่าอันนี้อร่อยคือที่ซื้ออันนี้เพราะว่ามันไม่แพง อันนี้ราคาเบา29เดี๋ยวลองกินวันนี้เลยส่วนนี้ก็คืออุ้ยน่ากินอ่ะคือมันแล้วก็อันนี้คืออย่างอันนี้คือข้าวต้มแต่เราก็แอบรู้สึกผิดนะสั่งข้าวต้มหมูมาแต่ที่ประเทศไทยไอ้พวกข้าวต้มเนี้ยมันไม่ได้เป็นหมูจริงไงมันคือหมูหลอกฉะนั้นเราไม่ได้กินหมูต่อไปอันนี้คืออะไรเอ่ยอันนี้คือเป็นบุกอ๋อโยเป็นอย่างนี้โหนี่คือต้องแช่ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราทำกินเลยผัดใส่ถั่วงอกเนี่ยเรามีของทุกอย่างตามรูปตึ๊ดอันนี้คือมาม่าจีนอันนี้เหมือนเคยกินตอนอยู่อินเดียแหละเหมือนเพื่อนคนรูเมทจีนให้กิน1 ห่อแล้วก็โอ้มาล่าอันนี้คืออีหยังมันเลอะมันแตกอันเนี้ยคือล่าเถียวซึ่งไม่รู้ว่าคืออะไรแต่เห็นจางเจหยวนกินก็เลยอยากกินบ้างนี่คือล่าเถียว vegetarian meat ล่าเถียวมันไม่ใช่เนื้อเนาะมันคือเหมือนหันเจอะทุกคนล่าเถียวทำไมล่าเถียวเป็นนี้เลอะกินเลยถ้าเลอะล่าเถียว popular spicy vegetarian meat อย่างได้เลยเนี่ยเฮ้ยมาว่ะไม่เผ็ดห่อละ19 บาทอร่อยทำไมเราอ้วนจังกินเยอะตรงเนี้ยกินแป้งเยอะเข้าใจแล้วว่าทำไมเด็กๆช่วงถึงกินกันอันต่อไป9 บาทลากบัวใส่มาม่าลากบัว9 บาทขนมเปี๊ยะเดาว่าอร่อยก็เลยจัดมาแล้วนี่พุทราจ้าสั่ง4 ห่อสั่งแบบลองกินก่อนอะไม่แน่ใจว่าจะอร่อยไหมเนาะ4 ห่อและนี่ what is this โอ้ยอันนี้อย่างได้ขนมเปี๊ยะมันม่วงจ้าแล้วก็อันนี้อันนี้คือที่สุดมันอะอันนี้คือที่สุดเนี่ยรสเนี่ยคือที่สุดชาอูหลงพีชอันนี้ยังไม่เคยกินแต่คิดว่าจะที่สุดเหมือนกันน่าจะอร่อยยี่ห้อเนี้ยให้คือเปิดมา1แล้วได้ก็คือได้ชาลิ้นจี่ช้างสั่งมาเลย5 รสชาอีกอย่างก็ไม่รู้เกรฟฟูดหรออันนี้ค่ะชาอะไรชาลูกแพรเหรอโอ้ยแฮปปี้จังเลยเดี๋ยวลองกินพิซซ่าให้ดูแล้วว่าจะต้มมาม่าไม่น่าจะกินได้แล้วเฮ้ยคืออะไรข้างในก็จะมีประมาณ5 ลูกเนาะฟันแทบหักเป็นอย่างนี้เหรอเป็นอย่างนี้เหรอคือพุทราจีนแห้งกรอบมากอร่อยอยู่ก็คือรสของ
อันเนี้ยเลยอ่ะให้ความรู้สึกเหมือนกินเต้าถึงอยู่นั้นอ่ะหมดนี่เหรอประมาณรวมส่งอ่ะ600ค่าส่ง75มันหนักกว่านะเข้าใจไหมต่อที่น้ำชาจ้ายี่ห้อนี้นี่คือฉาพายอันนี้เป็นตัวพายเนาะคือฉา我很喜欢喝茶โอ้ยดูดิอ้วนวะมาอันนี้น่าจะเป็นรสมะนาวเปิดสิเฮ้ยอร่อยอ่ะสดชื่นมากเลยอ่ะสดชื่นอ่ะคือตอนแรกอ่ะเรารู้จักยี่ห้อเนี้ยที่ Family Mart ตรง BTS หมอชิดซึ่งมันเป็นตัวที่เขานำเข้ามาขายแล้วมันก็จะมีโลโก้ภาษาไทยตรงนี้เนาะแต่อันเนี้ยคือสั่งของจีนมาเลยอันเนี้ย35 บาทแต่ว่าที่เข้าไทยมัน40 บาทต่างกัน5 บาทแต่จริงๆถ้าสั่งเยอะๆมันจะตก30อันเนี้ยนะ30แต่เราสั่งมาแค่5 ขวดอุ้ยอร่อยมากเลยอ่ะเหมาะกับการอ่านหนังสือมากเลยมันไม่หวานมากนะทุกคนคุ้มค่ามากกับค่าส่ง70 บาทจริงๆอันนี้พูดจริงไม่ประชดดียี่ห้อนี้ดีเยี่ยม